สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาดูกันนะคะว่ากล่อง HomeX ของเรานะคะมีอุปกรณ์อะไรกันบ้างก่อนอื่นนะคะเราก็จะมาเปิดกล่องจะเจอสติกเกอร์ค่ะพร้อมคู่มือการใช้งาน1ชุดตัวประมวลผล1ชุดค่ะตัวนี้นะคะจะเป็นเซ็นเซอร์ค่ะตรวจจับความเคลื่อนไหวเซ็นเซอร์ประตูหน้าต่างนะคะของเราจะมาพร้อมรีโมทด้วยกล้องความละเอียดสูงสุดท้ายนะคะจะเป็นไซเรนค่ะไร้สายมาดูนะคะว่ากล่องชุดประมวลผลมีอะไรกันบ้างนะคะตัวประมวลผลหลักค่ะเสารับสัญญาณอะแดปเตอร์ค่ะตัวจ่ายไฟสายแลนนะคะสำหรับเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตค่ะและสุดท้ายนะคะจะเป็นทำได้16 กิกค่ะสำหรับบันทึกข้อมูลต่อไปนะคะจะมาดูชุดตรวจจับความเคลื่อนไหวนะคะว่าในกล่องมีอะไรบ้างตัวตรวจจับความเคลื่อนไหวค่ะแบตเตอรี่นะคะมาพร้อมกาว2 หน้าค่ะสำหรับติดตั้งกล่องถัดไปนะคะจะเป็นเซ็นเซอร์ประตูหน้าต่างค่ะพร้อมรีโมทคอนโทรลเซ็นเซอร์ประตูหน้าต่างค่ะ2 ชุดของเราจะมาพร้อมแบตเตอรี่นะคะและกาว2 หน้าสำหรับติดตั้งค่ะรีโมทคอนโทรลค่ะสำหรับการควบคุมต่อมานะคะจะเป็นไซเรนแบบไร้สายค่ะในกล่องก็จะมีไซเรนแบบมีไฟกระพริบนะคะพร้อมอะแดปเตอร์1 ตัวค่ะและกล่องสุดท้ายนะคะจะเป็นกล่องกล้องความละเอียดสูงค่ะกล้องความละเอียดสูงพร้อมขายึดค่ะสายจ่ายไฟความยาว2 เมตรค่ะและสุดท้ายนะคะจะเป็นอะแดปเตอร์สำหรับจ่ายไฟค่ะ